ถึงแอฟริกาประเทศแรกในชีวิตแล้วแดดแรงมากที่นี่คือโมร็อกโกประเทศที่ทำให้เราผิดหวังไปสักอย่างตั้งแต่ความพยายามจะไปวาดรูปในทะเลทรายตอนนี้เราอยู่ในทะเลทรายแล้วดูเหมือนว่าพายุกำลังมาและอู่ของเราก็หยุดนิ่งเป็นไรลูกเครื่องไม่ติดต้นรถเป็นไรอะบรรยากาศรวมๆก็ไม่เป็นอย่างที่คิดเพราะนี่คือประเทศที่อยู่สูงที่สุดของแอฟริกาแล้วก็อยู่ติดทะเลแอตแลนติกด้วยตั้งใจจะมาประจนภัยแต่ดันเจอเมืองที่เหมือนโอเอซิสของสีสันและงานศิลปะกลางทะเลทรายสวยมากไม่เหมือนแอฟริกาที่คิดไว้เหมือนมาเพื่อโดนลบภาพในหัวกิ่งไม้ใบไม้กระเทียมเชือกรองเท้าแต่ก็คืองงว่าที่นี่ตอนนี้ฉันอยู่แอฟริกาหรืออยู่พาหูรัฐหรืออยู่มิดเดิลอีสต์กันแน่ไปเลยทะเลทรายกันแอฟริกาครั้งแรกและเมืองแรกที่นี่คือราบัตเมืองหลวงของโมร็อกโกค่ะที่เมืองเก่าของราบัตเนี้ยเราจะถูกต้อนรับโดยตำนานที่ยังมีชีวิตนะคะก็คือคุณลุงที่นั่งอ่านหนังสือมา40 ปีแล้วคาดว่าอ่านไปกว่า 4,000 เล่มในทั้งหมด3ภาษาอาหรับิกอังกฤษและฝรั่งเศสซึ่งตัวลุงเองก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องที่ดีเพราะว่าประเทศโมร็อกโกเนี่ยก็เหมือนตำนานที่ยังมีชีวิตเมื่อกี้เด็กที่ตามมาข้างหลังมันจะล้วงมือเข้ามาในกระเป๋าคือเป็นกระเป๋าอย่างนี้ไงแล้วมันก็จะมีแบบรูอย่างเงี้ยแล้วก็คือรู้สึกว่าเห็นอะไรแวบๆที่ห่างตาแล้วก็ได้ยินเสียงผิวปากจากอีกฝั่งหนึ่งก็เลยแบบหันกลับไปมองแล้วคือมืออย่างนี้เลยมือแบบอย่างนี้แล้วฉันก็แบบไม่ not today มาดูบรรยากาศรอบๆของโมร็อกโกกันดีกว่าของที่ขายก็คือมีแบบกิ่งไม้ใบไม้กระเทียมเชือกรองเท้าสร้อยหลูกประคำไม้เท้ายาจีนปากกาไฮไลท์อันนี้อาหารคนอันนี้อาหารนกอันนี้อาหารหนูอันนี้อาหารนกอีกแล้วทุกอย่างดูเก่ามากเหมือนซื้อมาแล้วก็เก่าเลยจะได้ไม่ต้องเครียดว่าเราทำของเก่าเสน่ห์อย่างเนี้ยก็คือหน้าร้านต่างๆอ่ะจะมีขนมปังกองไว้ตากแดดตากลมอยู่แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อก็จับบีบก่อนดูว่าชิ้นนี้ยังนุ่มอยู่ไหมแล้วก็ถ้าไม่อยากซื้อเปลี่ยนใจจับอีกอันนึงบีบแล้วก็ไม่จับบีบก็วางไว้ที่เดิมแล้วปั่นก็วันอีทจิ้มซุปอร่อยนี่อย่างนี้เลยอันเนี้ยอย่าคิดว่าทิ้งในกระสอบยังกินได้แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเขาเอาไปให้นกกินแล้วแต่เราไม่มีปัญหาคือเรารู้สึกว่าถ้าคนเขากินกันได้เราก็กินได้มันไม่เป็นไรมันก็เป็นเวที่เขาทำกันหมดอะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารที่เนี่ยมันเคยว่าอะไรดีรสชาติมันไม่ได้แบบจัดจ้านกินยากหรือว่าเครื่องเทศเยอะแยะอะไรรสชาติมันจะกลางๆกว่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาสั่งพวกแบบซุปหรือแม้กระทั่งสั่งไก่เกยอะไรมาบางทีมันจะมีน้ำคลุกคลิกมาด้วยแล้วไอ้ขนมปังเนี่ยที่มันแห้งๆจุ่มลงไปในซุปแล้วมันจะอมน้ำเข้าไปแล้วมันก็จะแบบเข้ามาในปากเราแล้วมันอร่อยคือฝั่งเมืองเก่ามันแทบจะไม่มีตึกสูงเลยเราก็เลยแอบคิดว่าเฮ้ยถ้าได้เห็นเมืองจากมุมสูงมันคงสวยเนอะขณะที่กำลังเดินอยู่นั่นเองก็เจอกับยามคนนึงค่ะที่เขาชวนขึ้นไปบนตึกร้างที่เขากำลังเฝ้าอยู่ตอนแรกก็แบบกลัวมากแบบไปดีไหมวะแต่คือคนแบบเราก็ไม่พลาดไงก็เดินตามเขาขึ้นไปหลังจากผ่านความร้างและน่ากลัวทั้งหมดเราก็เจอกับสิ่งนี้โหคือสวยมากแบบเห็นวิวเห็นทั้งหมดเห็นทั้งเมืองเห็นแม่น้ำเห็นความสีแบบครีมทรายตัดกับน้ำสีฟ้าเป็นโมเมนต์ที่เพิ่งรู้สึกว่าเรามาถึงโมร็อกโกแล้วจริงๆว่ะมันแตกต่างจากวิวที่ผ่านมามากเลยและพี่ยาวเขาก็ชวนกระโดดข้ามหลังคาไปแบบตึกแถวๆนั้นนะว่าแบบมาดูเมืองมุมนี้สิไปดูเมืองมุมนั้นสิเราก็อ่านเจอมานะว่าคนโมร็อกโกใจดีแต่ว่าก็ไม่คิดว่าเขาจะเฟรนลี่ขนาดนี้ด้วยความที่ไม่มีอะไรจะตอบแทนเขาก็เลยคิดว่าวาดรูปให้เขาแทนเป็นแบบขอบคุณนะคะที่พาขึ้นมาดูวันนี้แล้วแบบพอให้พี่เขาไปเขาก็ดูชอบมากก็เลยได้จุ๊บหน้าผากแบบงงๆมา1 จุ๊บนะคะค่ะกับพี่ยามเขาไม่ได้ลงมาส่งละเราก็เลยเดินตามแมวที่นำทางลงมาเราอยู่หน้าฮัสสันทาวเวอร์ค่ะซึ่งเป็นมัสยิดที่เขาตั้งใจว่าจะสร้างให้สูงที่สุดในโลกแต่ว่าสร้างไม่เสร็จเพราะว่าคนที่สั่งให้สร้างเนี่ยซีมองไปซะก่อนนะคะตอนนี้ก็เลยเป็นมัสยิดที่สร้างเสร็จแค่ครึ่งนึงแล้วก็เต็มไปด้วยเสาเรียงรายมากมายแล้ว
จริงๆเนี่ยจุดเนี้ยมันคือจุดที่อยู่บนภูเขาเนาะทำให้เรามองเห็นทั้งเมืองเป็นครั้งแรกแล้วคือเฮ้ยมันไม่เหมือนที่คิดไว้เลยคือพอเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นเสา300 กว่าต้นที่เต็มไปหมดเลยนะคะซึ่งเสาพวกนี้มันอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขาตั้งใจจะสร้างที่นี่แต่สร้างไม่เสร็จส่วนทาวเวอร์เนี้ยที่เราเห็นอยู่ขอให้จินตนาการว่าตอนเสร็จเนี่ยมันจะต้องปุ๊บเพิ่มขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าทั้งหมดเนี้ยถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นหัวใจของเมืองค่ะเรากษัตริย์ที่สั่งสร้างสิ่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเซเลบรตการที่เขาเพิ่งสำเร็จในการยึดครองสเปนได้นั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้เป็นจุดสูงสุดของแบบโลกของมุสลิมเลยนะอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่า Golden Age of Muslim นะคะจริงๆก่อนนะที่จะมาสร้างที่เนี่ยกษัตริย์คนนี้เขาสร้างมัสยิดที่มาราเกชสร้างอะไรมาเยอะแยะแล้วเป็นกษัตริย์ที่แบบชอบสร้างสิ่งปลูกสร้างมากแล้วพอมาถึงตรงนี้ก็คือตั้งใจว่าจะให้เป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็สูงที่สุดด้วยแต่ปรากฏว่าเกิดเสียชีวิตก่อนก็เลยไม่ได้สร้างต่อให้เสร็จนะคะถ้าเรามองดูงานศิลปะของอิสลามเนี่ยเราจะมองเห็นแพทเทิร์นแล้วก็ความซิมเมทรีที่ค่อนข้างจะเป๊ะมากๆเลยนะคะแม้ว่าจะในสถาปัตยกรรมหรือแพทเทิร์นก็ตามซึ่งสิ่งนี้ถ้าใครดูเอพิโซดก่อนๆจะรู้สึกว่าคล้ายกับคนกรีกมากเลยเนาะคนกรีกเนี่ยชื่นชอบความเป็น symmetry ความเป็น pattern ความคณิตศาสตร์มากเลยซึ่งมันคล้ายกับงานศิลปะในโลกมุสลิมมากถ้าเรามองดูนะคะเราจะเห็นว่างานศิลปะของโลกมุสลิมเนี่ยเต็มไปด้วย pattern ความ symmetry แล้วก็การใช้ arch เพราะว่างานศิลปะและความสวยงามทั้งหมดเนี่ยมันมาจากการคำนวณทางคณิตศาสตร์ก่อนค่ะคือคนแถวนี้แหละก็คือคนที่เคยขึ้นไปที่สเปนแล้วก็มีสงครามแล้วก็มีการเผยแพร่ศิลปะไปเวลาไปตามประเทศตะวันออกกลางเนี่ยสิ่งที่เรามักจะเจอก็คือกำแพงที่ถูกเจาะเป็นรูแล้วนกก็จะเกาะเต็มไปหมดเลยแล้วคือเราก็สงสัยว่ามันคืออะไรดังนั้นอันนี้เราไม่แน่ใจนะแต่ว่าเราเคยเจอสิ่งหนึ่งที่คล้ายๆแบบนี้แต่ว่าเขาสร้างขึ้นมาเป็นหอคอยแล้วก็เจาะเป็นรูแล้วเขาอาจจะให้นกเหมือนมาทำรังตรงนี้เพื่อที่จะให้มันอึของนกจะได้หล่นลงไปที่ข้างล่างของหอคอยแล้วเขาก็จะตักเอาอึนกไปทำเป็นปุ๋ยเพราะว่าอึนกมีแบบฟอสฟอรัสมีแร่ธาตุสำคัญที่มันดีต่อการปลูกพืชมากๆแต่ว่าพูดถึงอึนกเนี่ยตะวันออกกลางไม่ใช่ที่เดียวที่harvest อึนกเอามาทำเป็นปุ๋ยนะคะจริงๆแล้วแบบประเทศยุโรปก็เคยมีการล่าอาณานิคมแล้วมีอยู่จุดหนึ่งที่เขา legalize ว่าใครก็ตามที่ไปเจอโขดหินในทะเลที่เต็มไปด้วยอึนกเรียกว่ากัวโนตอนนั้นเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวกัวโนแล้วก็เคลมได้เลยว่าหินก้อนนั้นเป็นอาณาเขตของประเทศเขาทำให้ประเทศต่างๆนี้มีอาณาเขตทางทะเลเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเพราะว่าสงครามการล่ากัวโนเนี่ยแหละพื้นที่อื่นของประเทศโมร็อกโกเนี่ยจริงๆค่อนข้างจะแห้งแล้งมากเลยนะคะแต่ว่าราบาตเป็นเมืองที่พิเศษกว่าเมืองอื่นเพราะเขาเป็นเมืองหลวงจากตรงนี้เราจะเดินไปคัสบาอุดายานะคะก็คือเป็นป้อมปราการที่เลือกเดินไปเพราะว่าจริงๆจุดที่เรานอนในเมืองเก่ามันสามารถเดินหาสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญได้หมดเลยแล้วอากาศก็ดีฟุตบาทก็ดีแบบเดินง่ายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นสวนเล็กๆข้างทางเดินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอพระอาทิตย์มันเริ่มคล้อยลงคนก็คือแบบมานั่งชิลกันเต็มไปหมดเลยแบบบรรยากาศดีมากๆในราบัตเมืองหลวงของเขาเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีแอเรียหนึ่งที่เป็น Little Blue City ให้มาสำรวจได้แต่ว่าไม่รู้ทำไมพอมาจริงๆมันกลายเป็นสีขาวไปหมดเลยแต่ประเด็นคือเพิ่งสังเกตดูว่าสีขาวมันเหมือนเป็นสีที่เพิ่งทาใหม่แต่ว่าสีฟ้าเท่าที่ยังเหลืออยู่มันเป็นสีแบบเก่าๆนิดนึงก็เลยไม่รู้ว่าเขาซ่อมใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมืองป่าที่คิดว่าจะมาเจอมีแค่นี้แต่เขาก็สวยอยู่นะเขาก็คือถ่ายรูปสวยดูแบบคลีนจริงๆอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าไม่สามารถสื่อสารกับคนที่นี่ได้ในเลเวลที่แบบให้เขาอธิบายให้ฟังได้ถ้าเกิดใครรู้อะไรอย่างงี้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยอยากรู้มากคือถ้าเกิดว่าใครแบบอยากได้ฟีลว่าแบบมาเที่ยวโมร็อกโกนะแล้วก็เฮ้ยได้มาแบบฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเราว่าก็มาได้มันก็สะดวกดีในเรื่องของการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเวลาน้อยเนาะ
แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะตัวเมืองเนี้ยความสวยของมันโดยเฉพาะในแอเรียเนี้ยก็คือมันอยู่ติดทะเลแบบมีคาเฟ่ที่ไปนั่งแล้วก็คือนั่งรับลมทะเลได้เลยอยู่ก็เลยแบบมันก็เลิศของเขาอยู่ประสงค์แหละประมาณว่าใครเล่นรถบัมก็เล่นแต่ใครจะร้องเพลงก็ร้องใครจะโรลเลอร์เบดก็เอาส่วนคนเดินก็หลบเอาเองเฮ้ยมีสกูตเตอร์ว่ะแต่รถบัมเยอะเหมือนกันนะเอาจริงๆมีทุกสีสันเฮ้ยโคนไอศครีมคือจะบอกว่านอกจากขนมปังที่ตั้งอยู่หน้าร้านแล้วก็แบบใครจะจับได้ก็ได้แล้วเนี่ยร้านไอศครีมทุกร้านก็จะชอบมีโคนไอศครีมที่แบบเหมือนตั้งอยู่อย่างนั้นนะพอปิดร้านแล้วโคนไอศครีมก็ยังถูกตั้งทิ้งไว้อย่างนั้นแล้วพอเช้าอีกวันหนึ่งเขาก็มาเปิดใหม่อีกรอบมาถึงจุดนี้เราออกเดินทางมาได้70 กว่าวันแล้วคือมันนานมากๆนะซึ่งเราก็ผ่านทั้งอเมริกาใต้อเมริกาแล้วก็ยุโรปมาแต่ว่าบรรยากาศยามเย็นของที่เนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเองแบบโอเคมันก็มีคนออกมาเดินเล่นมันมีแสงแดดแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มมาคือมันมีความเฟรนลี่ที่แบบเฟรนลี่มากของคนแถบเนี่ยที่คือเขาจะมาชวนเราคุยแบบมาถามถ่ายตลอดว่าทำอะไรอยู่มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งครั้งแรกที่มาเราว่าหลายๆคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีคนมาคุยกับเราเยอะจังซึ่งเมืองอื่นๆก็ไม่ได้เป็นเหมือนราบัตนะเรายิ่งเราวาดรูปสังเกตเมืองเขาอะไรเงี้ยก็ยิ่งรู้สึกว่าเมืองมันเหมือนหลุดออกมาจากภาพในหนังสือที่แบบเล่าถึงโมร็อกโกหลายพันปีที่แล้วเลยเป็นอีกหนึ่งที่ที่ดีใจมากๆที่ได้แวะมาในการเที่ยวรอบโลกอุ๊ยลุงชวนไปลองพายไม่พลาดชัวร์โอเคเราจะไปกันได้ถึงไหนเฮ้ยยากมันแบบว่ามันหนักมากเลยมันเป็นแบบไม้ใหญ่ทั้งแท่งอ่ะพายเรือวนมีอยู่จริงมือพายแล้วแต่เหมือนราน้ำมีอยู่จริงจะพายให้ถึงคาซาบลังกาเลยหมดแล้วสบายใจเลยนะให้รู้สึกแบบเที่ยวรอบโลกหน่อยฟ้าข้างบนมันแบบฟ้ามากมันก็กว้างไม่มีเมฆเลยสักก้อนSee what happens down the road. Find yourself a pair of gloves and get yourself a warmer coat. Oh, we'll be doing fine. มีราบัตที่ดีมากเลยอ่ะไว้เดี๋ยวแบบพรุ่งนี้ไปเที่ยวคาซาบลังกาต่อทุกอย่างในวันแรกที่โมร็อกโกเนี่ยมันช่างสวยงามแต่หลังจากนี้ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปด้วยความประทับใจราบัตก็เลยคิดว่าเมืองอื่นในโมร็อกโกเนี่ยก็น่าจะดีเหมือนกันก็เลยตั้งใจจะไปเมืองในหนังคลาสสิกที่เคยดูคาซาบลังกาสภาพสิ่งของและสภาพการรอนะคะรถไฟที่นี่แต่ว่าดูไม่ธรรมะนะไม่ธรรมดาแล้วก็เป็นสถานีรถไฟที่หลังคาสร้างไม่เสร็จและไม่มีลิฟต์
จะไปคาซาบลังกาค่ะคาซาบลังกาเนี่ยเป็นเมืองที่เคยเป็นเซตติ้งในหนังที่ชื่อคาซาบลังกาเป็นหนังโบราณเนาะก็จะเป็นเมืองที่2ในทวีปแอฟริกาของเราซึ่งเราก็จะนั่งรถไฟไปกันเพราะว่าคาซาบลังกาอยู่ห่างจากราบัตชั่วโมงเดียวค่ะคาซาบลังกาเป็นหนังรักเกี่ยวกับเจ้าของไนท์คลับในเมืองคาซาบลังกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ระหว่างที่เรานั่งรถไฟไปเนี่ยเราก็นึกถึงซีนรถไฟในหนังแล้วก็เมืองที่มันช่างแบบสวยงามอ่ะคะแนนเพ้อฝันมี 5ก็คือให้เลย100พอมาถึงก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนังมันเป็นฟิล์มขาวดำแล้วเมืองจริงๆมันเป็นสีมันก็เลยส้มๆกว่าที่คิดพร้อมกับแท็กซี่ที่แบบคาซาบลังกาหนังมันสู้กับสงครามโลกครั้งที่2ใช่ไหมฉันมาถึงฉันสู้กับแท็กซี่ก่อนเลยมิเตอร์ขึ้นไป10 เท่าแล้วถ้าไม่จ่ายก็ปิดแอร์ใส่แล้วก็ปล่อยทิ้งกลางทางแต่ในที่สุดก็ถึงโรงแรมและนี่คือวิวจากระเบียงโรงแรมเราขนมปังเต็มเลยแกสภาพเมืองมันแบบเรามาถึงแอฟริกาเราจริงๆมันไม่เหมือนในหนังเรื่องคาซาบลังกาเลยเนาะคาซาบลังกาจริงๆอ่ะพอมาถึงแล้วรู้สึกว่ามันไม่เหมือนที่คิดไว้ก็เลยเสิร์ชว่าทำไมกันนะก็จะมีแต่คนบอกว่าอย่ามานะคาซาบลังกาไม่น่ามาสุดๆเลยในเมืองทั้งหมดในโมร็อกโกไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่แล้วคือมันแบบมันมีโครงเหมือนกับว่าแบบตึกมันน่าจะเคยสวยอะแต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้รับการดูแลเลยแล้วก็ขยะเยอะมากแล้วก็ล้างเป็นส่วนใหญ่หลังจากทะเลาะกับแท็กซี่จนเกือบโดนตีหัวตายเราก็พบว่าคาซาบลังกาที่เราเห็นในหนังมันเป็นแค่สตูดิโอที่ถูกสร้างขึ้นมาและถึงแม้จะมีโลคอลเบียร์ที่อร่อยมากๆแต่ก็ไม่มีเหตุผลที่เราจะอยู่คาซาบลังกาอีกต่อไปเราก็เลยรีบเช็คเอาท์และนั่งรถไฟไปมาราเกชอย่างไวมาราเกชเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวชื่อดังที่ถ้าพูดถึงโมร็อกโกภาพที่ขึ้นมาก็คือเมืองสีส้มแสบฟ้าแสนสวยที่ชื่อว่ามาราเกชนี่เองเรากำลังไปทะเลทรายซาฮารากันอยู่ค่ะเพราะว่าอยู่คาซาบลังกาเรารู้สึกว่าไม่มีอะไรเลยก็เลยจะนั่งรถไฟจากคาซาบลังกาไปมาราเกชแล้วก็จากมาราเกชเนี่ยจะเข้าไปในทะเลทรายกันเพราะว่าประเทศนี้อยู่ติดกับทะเลทรายซาฮาราเลยตั้งแต่ออกจากราบัตมาเราเจอทั้งสแกมเมอร์ทั้งคนที่แบบมาล้อเลียนมาแกล้งหรือว่าคนที่หยาบคายมากๆเยอะมากแต่เราก็ตั้งใจว่าไม่มีอะไรหรือใครจะมาทำลายการเดินทางที่มีความสุขของเราได้ทั้งนั้นเราก็เลยวาดรูปแล้วก็จดบันทึกถึงสิ่งที่เราชอบในทุกๆจุดที่เราผ่านมาเพราะว่าใช่โมร็อกโกวันแรกที่เราเจอมันอาจจะเป็นเมืองที่สวยงามเกินความจริงไปนิดนึงแต่สิ่งแย่ๆที่เจอก็ไม่ได้เยอะกว่าสิ่งที่มันดีซะหน่อยสถานีที่เราเดินทางออกมาเนี่ยชื่อสถานี Casa Voyageurs นะถ้าเราอ่านถูกซึ่งมันเป็นภาษาฝรั่งเศสที่เราว่ามันน่ารักมากก็เลยวาดรูปนี้เอาไว้เพราะว่า Casa แปลว่าบ้านแล้ว Voyage แปลว่าการเดินทาง Voyageurs ก็คือนักเดินทางสถานีมันก็เลยชื่อแปลง่ายๆว่าสถานีบ้านนักเดินทางเราชอบสะสมแบบรู้สึกอยากจะสะสมโปสการ์ดของแต่ละสถานที่ท่องเที่ยวไงแต่บางทีหน้าตามันไม่น่ารักถูกใจก็เลยทำเองซะเลยอีกสิ่งหนึ่งที่เราประทับใจมากเกี่ยวกับที่นี่ก็คือภาษาฝรั่งเศสที่เราร่ำเรียนมาน้อยนิดมันใช้ประโยชน์และทำให้เราเอาตัวรอดที่นี่ได้เพราะว่าคนที่เนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยแบบไม่ใช่เลยเขาใช้แค่ภาษาอาหรับิกแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสและนั่นก็คือป้ายมาราเกชในสีน้ำเงินตัดส้มซึ่งเป็นโทนสีเอกลักษณ์ของเมืองนี้ถึงมาราเกชแล้วเขาบอกว่าที่นี่เป็นเมืองหลวงของวัฒนธรรมโมร็อกโกนะคะแล้วก็เป็นเมืองหลวงของนักเดินทางที่กำลังลากกระเป๋าผ่านเราไว้ค่ะคนมาราเกชเยอะมากๆแต่แล้วความดีใจก็ต้องฟีบลงค่ะเพราะว่าทัวร์ไปทะเลทรายที่จองไว้เนี่ยมันไม่เป็นแบบที่คิดคือเราไม่ได้ไปซาฮาราละแต่ว่าเราได้ไปทะเลทรายอากาเฟแทนซึ่งก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นทะเลทรายเหมือนกันถึงมันจะไม่ใช่อันนั้นที่เราเคยอ่านเจอมาตลอดชีวิตแต่มันใกล้มาราเกชคือข้อดีขับรถไปแค่ชั่วโมงเดียวพอลงจากรถเนี่ยทุกคนก็รีบมากเลยค่ะแบบว่ารีบให้เราไปขึ้นอูฐซึ่งอูฐที่เนี่ยเป็นอูฐแบบนอเดียวก็จะเป็นแบบอูฐสแตนดาร์ดแบบที่เราเจอในทะเลทรายไม่ได้ค้างคืนแล้วแต่เราก็ตั้งใจว่าไปวาดรูปพระอาทิตย์ตกละกันรู้สึกทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเลยค่ะระยะทางจากลงรถมาขึ้นอูฐอะประมาณนาทีครึ่งมาม่ายังไม่ทันสุกไปค่ะไปลุยทะเลทรายกันและการพยายามไปหาจุดบ้านรถทะเลทรายของเราก็เริ่มต้นขึ้นเราจะมีไกด์คนหนึ่งที่ขี่อูฐสลับจูงอูฐไปพร้อมๆกับเราแต่ที่นี่จะไม่ได้เป็นทะเลทรายแบบทรายฝุ่นๆนะคะมันจะเป็นทรายหินซึ่งก็เป็นแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
อากาศค่อนข้างหนาวค่ะเพราะว่าคือเมื่อก่อนนะไม่เคยมาทะเลทรายในแอฟริกาเนอะเพราะว่านี่เป็นการมาแอฟริกาครั้งแรกในชีวิตเลยแล้วปกติอะทะเลทรายตอนกลางคืนอะอากาศมันจะหนาวลงเร็วมากแล้วคือทะเลทรายที่นี่มันไม่ได้เป็นทะเลทรายแบบทรายแบบเป็นดูนเหมือนที่ตะวันออกกลางอะไรเงี้ยมันจะเป็นกึ่งดินกึ่งหินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้อีกบรรยากาศแต่เราก็เอนจอยนะแบบแค่ได้มาก็ดีใจแล้วไงตอนนี้เราอยู่ในทะเลทรายแล้วดูเหมือนว่าพายุกำลังมานะคะเมฆสุดยอดไปเลยมืดครึ้มและอู่ของเราก็หยุดนิ่งเป็นไรลูกเครื่องไม่ติดต้นรถเป็นไรอะที่ตั้งใจว่าจะมาวาดรูปในทะเลทรายปรากฏว่าจากฟ้าสวยๆอยู่ดีๆพายุเข้าแล้วพายุมาเร็วมากจริงคือต้องรีบขี่อูฐกลับเลยแล้วก็เลยอดวาดรูปอย่างที่ตั้งใจไว้แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าโมร็อกโกยังคงมีอะไรสวยงามให้เราไปดูอีกมากนะคะที่นี่คือพระราชวังบาเฮียค่ะเป็นวังที่เรียกว่าใครรวยใครมีอำนาจในโมร็อกโกเนี่ยก็จะมาอยู่ตอนแรกเนี่ยสร้างให้ผู้สำเร็จราชการเสร็จแล้วพอฝรั่งเศสเข้ามายึดครองก็เป็นของฝรั่งเศสพอโมร็อกโกได้เอกราชก็เป็นของพรินซ์อีกคนหนึ่งแทนเป็นวังที่ตั้งใจว่าจะหรูหราแต่สร้างรีบๆก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าจะหรูไหมเลยดีกว่าคือคนแถบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหรับหรืออะไรถ้าเกิดว่ามีแขกมาเยือนบ้านอ่ะเราให้แขกคนนั้นเป็นศัตรูมาก่อนก็ต้องต้อนรับนะเพราะว่าประเทศแถบนี้อย่างที่เรารู้กันว่ามันมีความลำบากเนอะแบบมันแห้งแล้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่นี่เนี่ยพอเวลาผ่านไปประเทศเหล่านี้รวยขึ้นมันก็เลยกลายมาเป็นคตินิยมในการฟุ่มเฟือยและทุ่มเทมากในการรับแขกเช่นพระราชวังบาเฮียเนี่ยมันเป็นพระราชวังที่เดิมเป็นของผู้สำเร็จราชการแล้วต่อมาก็กลายเป็นของ general อะไรอย่างนี้ใช่ไหมวัตถุประสงค์นอกจากการอยู่อาศัยของมันแล้วก็คือการรับแขกเขาก็เลยเล่นใหญ่กับการประดับประดาตกแต่งให้มันสวยงามมากๆมันก็เป็นแบบนิสัยที่มันสืบทอดมาจากค่านิยมโบราณของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถึงเราจะอยู่ในยุคปัจจุบันน่ะเราก็ยังพอเห็นแบบกลิ่นของแรมแนนของอดีตได้เช่นกันตอนนี้อยู่เมดินาในมาราเกชค่ะคือเป็นเมดินาที่สวยมากของมันดีไซน์สวยจริงๆนะอย่างพรมอย่างเงี้ยปกติไม่เคยรู้สึกว่าพรมสวยเวลาจะมาเที่ยวอย่างนี้ก็อยากซื้อแล้วก็เมืองมาราเคชอะมันคุมโทนสีของที่เนี่ยมันจะเป็นสีส้มผสมตัดกับสีน้ำเงินเข้มแล้วมันเป็นคู่สีที่สวยมากแบบรู้สึกอินสีนี้ขึ้นมาเลยอะน่ารักเนาะเป็นความแรนดอมที่สวยจัง Hello Liza How do you do จากมาราเคชแล้วก็เลยขึ้นรถม้าไปสถานีรถไฟซะเลยซึ่งเดี๋ยวรถม้าเนี่ยมันจะวิ่งไกลเหมือนกันคือวิ่งรอบเมืองเลย20 นาทีกว่าจะไปถึงสถานีก็เป็นการชมเมืองครั้งสุดท้ายของเราจากหลังรถม้าแบบน่ารักอะแบบพอชมเมืองจากหลังรถมาแล้วมันได้อีกฟิลหนึ่งที่ไม่เหมือนเวลาเรานั่งแท็กซี่หรือเวลาเราเดินเองเงี้ยเพราะว่ารถม้ามันสูงอะประทับใจความมั่วที่มีเสน่ห์ของที่เนี่ยแบบไม่ว่าจะความเป็นอาหรับผสมฝรั่งเศสความผสมหลายๆภาษาการที่ผู้คนมันหลากหลายแล้วก็การที่แบบมันเจอทั้งคนดีและคนไม่ดีและอะไรหลายๆอย่างมั่วๆผสมกันไปหมดจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันสดชื่นจังเลยว่ะแบบได้รสชาติของการเที่ยวรอบโลกอีกครั้งหนึ่งอะพอมาที่เนี่ยแล้วต่อไปเราก็จะไปแอฟริกาอีกประเทศหนึ่งก็คือแทนซาเนียเจอกันที่นู่นเคยกลับบ้านตอนกลางคืนแล้วมีสิงโตเต็มวัยมานอนขวางถนนไหมหรือว่าเคยจะไปกินข้าวเราต้องโทรเรียก security ให้เขาถือปืนมาเดินคุ้มครองเราตลอดทางไปกินข้าวไหมหรือเคยตื่นเช้ามาเจอกองเลือดแล้วก็มีลูกกวางอยู่หน้าบ้าน
เราติดใจการได้ถ่ายแนวสารคดีที่แอนตาร์กติกาก็เลยตัดสินใจไปเที่ยวซาฟารีที่แทนซาเนียค่ะและที่นั่นเราก็ได้เจอสัตว์แบบเยอะแยะและใกล้ชิดบางทีอาจจะใกล้ชิดเกินไปนิดนึง